สวัสดีครับอาทิตย์จำเพียรจากเพจดักแฮมบายบาลอสตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ผาตอมใจจังหวัดนครนายกนะครับตรงนี้จะสูงจากพื้นดินประมาณ 4,233 ฟิตถ้าตีเป็นเมตรก็ประมาณสักพันกว่าเมตรนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าผาเนี่ยเอาตัว ICOM IC705 มาด้วยนะครับผมอยากจะแนะนำฟังก์ชันหนึ่งให้กับเพื่อนๆได้เอาไปใช้กันนะจริงๆฟังก์ชันนี้นะครับ ICOM บรรจุให้อยู่ในหลายรุ่นแล้วนะครับจะมี ICOM IC7003 IC9007นะครับก็มีฟังก์ชันนี้ไปแล้วแต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับสำหรับตัว705เนี่ยว่าเวลาในการใช้ฟังก์ชันนี้ใช้ยังไงนะครับแต่ว่าบอกเพื่อนๆก่อนทำไมต้องใช้ฟังก์ชันนี้เหตุผลเลยบางครั้งเวลาที่เราออกอากาศเนี่ยแล้วต้องการจะออกอากาศเป็นข้อความเดิมๆซ้ำๆนะครับเช่นเราต้องการจะ CQ หรือว่าเราต้องการที่จะใช้ข้อความข่าวสารเป็นข้อความเดิมๆนะครับอาจจะเพื่อนๆอาจจะรายงานสภาพภูมิอากาศที่จะต้องรายงานบ่อยๆที่ซ้ำๆเดิมเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ส่วนวิธีในการใช้งานครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับก่อนอื่นนะครับหน้าจอเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะแต่อย่างตัวเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกฟังก์ชันนี้ขึ้นมาให้ดูฟังก์ชันนี้ชื่อว่าฟังก์ชัน voice วิธีในการเรียกใช้งานครับเพื่อนๆกดเมนู1ครั้งนะครับกดเมนู voice หลังจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีแถบด้านล่างที่เป็นปุ่มอยู่ทั้งหมด8ปุ่มใช่ไหมครับ8ปุ่มเนี่ยจะบอกว่าเป็นเมมโมรีในการเมมโมรีเสียงเนี่ยได้8ช่องความจำวิธีในการเข้าไปเซตนะครับเพื่อนๆกด REC ทับเซตตัวนี้1ครั้งแล้วให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Record ครับตัวบนสุดแล้วหาที่ว่างๆหรือว่าถ้าอยากจะแก้ของเดิมก็ได้นะครับเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ผาตอมใจผมจะ CQ โดยใช้ช่องที่4นะครับวิธีการนะผมทำแบบนี้ครับกดที4ช่องเดิมไปครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีแถบบาร์อันเนี้ยนะครับจะบอกเป็นแถบเสียงแต่ว่าข้อแนะนำเลยนะให้เพื่อนๆดูครับอย่าให้มันไปขีดจนถึงขีดสีแดงแล้ววิธีในการใช้งานนะครับวิธีในการใช้งานง่ายมากเพื่อนๆดูผมจะบันทึกเสียงนะครับโดยการกดปุ่ม Record ตัวนี้วิธีการครับกด Record นะครับแล้วก็พูดได้เลย CQ Hotel Sierra Zero Oscar November India Hotel Sierra Zero Oscar November India ผาตอมใจจังหวัดนครนายกครับแล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดปุ่ม stop นะครับคราวนี้ลองมากดฟังดูบ้างว่าเป็นเช่นไรนะครับกด play ตรงนี้ได้เลย CQ Hotel Sierra Zero Oscar November India Hotel Sierra Zero Oscar November India ผาตอมใจจังหวัดนครนายกครับส่วนเมนูที่อยู่ข้างๆนะครับจะมีเมนู My Cell ตัวนี้กับตัวเมนู My Gain วิธีในการใช้งานนะครับ My Cell ก็คือจะระบุว่าจะเอาสัญญาณไมค์เนี่ยมาจากตัวไมค์ที่ถือแฮนด์ไมค์ตัวนี้หรือจะเป็นบลูทูธไมค์ก็ได้ส่วนเมนูด้านล่าง My Gain ตัวนี้เอาไว้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆลองดูนะแถบบาร์ด้านบนเนี่ยถ้าเกิดเราปรับไว้น้อยนะครับ1 2 3 4 5เห็นไหมจะไม่ค่อยขึ้นนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องปรับบาร์เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับดูให้พอดีอย่าให้ไปล้นขีดแดงนะครับเพราะว่าไม่งั้นเวลาที่เราอัดเนี่ยเสียงมันจะแตกนะโอเคคราวนี้เมื่อเราได้ช่องความจำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องเมมโมรีใช่ไหมวิธีในการเมมโมรีครับเพื่อนๆกดค้างคำว่า name ตัวนี้กดค้างไปเลยนะครับแล้วก็ edit name จะเคลียร์ก็ได้นะครับอย่างของเดิมเนี่ยผมใช้ CQTJ นะผมย่อมาจากตรอมใจเลยนะครับจะได้รู้ว่าเป็นผมนั่ง CQ อยู่ตรงนี้นะหลังจากนั้นกด enter ครับแล้วก็กด back ออกมากดย้อนกลับนะครับคราวนี้แนะนำเพื่อนๆเข้าไปสู่เมนูอีกอันหนึ่งก็คือยังอยู่ในเมนูเซตเหมือนเดิมแต่ว่าจะเป็นเมนูที่ชื่อเซตตัวนี้เมนูเซตตัวนี้บอกอะไรเมนูเซตตัวนี้จะบอกว่าเราจะให้มีเสียงมอนิเตอร์เนี่ยที่เป็นเสียงเราที่ใช้อัดเนี่ยออกมาหรือเปล่านะครับ1นะ2ก็คือ repeat time แปลว่าสมมุติว่าปล่อยคีย์แรกไปแล้วเช่นเมื่อกี้ผมอัด Hotel Sierra Zero Oscar November India ผาตอมใจนครนายกพอเขาตัดคีย์ไปแล้วเนี่ยจะให้เว้นว่างไปกี่วินาทีแล้วก็กลับคืนขึ้นมานะครับอย่างนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่5นาทีคราวนี้เรามาดูบ้างว่าข้างในจริงๆเนี่ยมีอยู่อะไรให้เลือกบ้างนะครับดูนะครับต่ำสุดคือ1วินาทีโอ้นี่คือไวมากเลยนะ Hotel Zero Oscar November India ผาตอมใจนครนายกปล่อยคีย์1วินาทีแล้วก็ขึ้นเลย CQ นะครับอันนี้อาจจะไวไปนะครับผมก็จะตั้งอยู่ประมาณสัก5วินาทีนะครับได้หมดเลยนะ1 2 3 4จนถึง15วินาทีนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งไว้อยู่ที่5วินาทีก่อน5วินาทีนะครับหลังจากนี้กด back ออกมากด back อีกครั้งหนึ่งก็จะกลับเข้าสู่หน้าที่เราใช้งานปกตินะครับซึ่งหน่วยความจำในการกดออกอากาศอยู่ที่ปุ่มที่4
เดี๋ยวผมจะออกอากาศให้เพื่อนๆดูนะครับระหว่างนี้ก็ปรับกำลังส่งอะไรให้เรียบร้อยเลยครับผมจะใช้เป็นกำลังส่งเป็นระดับ5 วัตต์นะครับอยู่ที่ 50% แล้วก็พร้อมแล้วนะครับผมจะกดส่วนการกดให้ออกอากาศเนี่ยกดได้2รูปแบบแรกก็คือกดแค่ครั้งเดียวเขาก็จะ CQ แบบเมื่อกี้ที่อัดเสียงเมื่อกี้ไปแค่ครั้งเดียวหมดรอบแล้วเขาก็หยุดแล้วก็หยุดยาวเลยนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนวิธีแรกนะกด1 ครั้ง CQ Hotel Sierra Zero Oscar November India Hotel Sierra Zero Oscar November India ผาตอมใจจังหวัดนครนายกครับนะครับแล้วเขาก็จะหยุดยาวเลยนะครับไม่ต่อคราวนี้ถ้าต้องการที่จะ CQ แล้วก็5 วินาทีแล้วก็กลับมา CQ ใหม่นะครับวิธีการคือการกดค้างเพื่อนๆดูนะครับผมจะกดที4 ครั้งเอาไว้ขออภัยครับนี่ครับเขาก็จะวนไปเรื่อยๆเวลามีเพื่อนตอบ CQ เราแค่กดคีย์1 ครั้งตึ๊กนะครับเขาก็จะหยุดละเพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ค่อนข้างสะดวกนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยเวลาที่สนทนากับเพื่อนนะครับเมื่อสนทนาได้เรียบร้อยละบอกรีพอร์ตกันเรียบร้อยแล้วผมจะลงไปที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับเครื่องนี้ก็คือจะใช้เป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า N1MM นะตัวนี้ทำหน้าที่ในการลงล็อกแล้วก็จะออนไลน์ก็ได้นะครับหรือไม่ออนไลน์ก็ได้ส่วนประโยชน์ในการใช้ตัวแอปพลิเคชัน N1MM เนี่ยจะบอกเพื่อนๆว่าเขาสามารถถ้าเวลาที่ออนไลน์เนี่ยเราสามารถจะรู้นะครับว่าความถี่ไหนมีใครสปอตไปบ้างเช่นคำว่าสปอตก็คือมีใครรายงานว่ามีคนใช้ความถี่นี้เพราะฉะนั้นครับทุกอย่างจะเป็นสากลนะครับสำหรับการใช้งานโปรแกรม N1MM นะครับวิธีในการใช้งานเอาคอนเซปต์ไปก่อนนะ N1MM เนี่ยจริงๆเขาจะมีเครื่องมือในการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรู้จักกันว่าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยใช้ในการคีย์ล็อกนะครับคราวนี้พอเราคีย์ล็อกแล้วเท่ากับว่าเราจะได้ความถี่เราจะได้ทั้งคอไซน์นะครับแล้วก็รีพอร์ตสัญญาณทั้งที่เราส่งไปหาเพื่อนหรือว่าส่งกลับมาเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ถามว่าแล้ว N1MM จะอำนวยความสะดวกได้มากกว่านี้ไหมในกรณีที่ต่อกับเครื่อง ICOM IC705 นะครับคำตอบก็คือว่าเขาจะมีอินเทอร์เฟซเลยครับต่อแค่สาย USB เส้นเดียวนะมาที่ตัวเครื่อง705ก็ได้นะครับแล้วก็ทุกครั้งเวลาที่เราย้ายความถี่จากตัว705ใน N1MM ก็จะย้ายด้วยและที่สำคัญก็คือสั่งย้ายความถี่สั่งย้ายโหมดจากโปรแกรมตัวนี้ก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นครับเครื่อง ICOM 705เนี่ยเวลาที่เราใช้งานเราสามารถใช้ความถี่ย่าน HF ได้ VHF ได้ UHF ได้ทุกอย่างควบคุมได้นะครับการย้ายความถี่เนี่ยควบคุมได้จากโปรแกรม N1MM เลยค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับส่วนเพื่อนที่ต้องการจะใช้งานนะครับเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดมาได้นะแล้วก็เป็นโปรแกรมฟรีแวร์นะครับแปลว่าไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับเวลาที่เรามาใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวแล้วก็จะออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็ได้ความหมายก็คือว่าถ้าเราไม่ออนไลน์ในกรณีที่เราอยู่เนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเราสามารถที่จะคีย์ได้นะครับแล้วก็บันทึกการสนทนาในช่วงเวลานั้นๆได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องออนไลน์ก็ได้นะอันนี้คือประโยชน์ของตัว N1MM นะครับส่วนของการเชื่อมต่อไปที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 9,700 7,300 จริงๆเขาจะมีมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมันทำอะไรได้มากกว่านี้อีกนะจริงๆสามารถที่จะดูสเปกตรัมของเครื่องด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานไปเนี่ยความถี่ข้างเคียงเนี่ยปกติเนี่ย705เนี่ยเราจะดูได้จากตัว waterfall หรือว่าสเปกตรัมที่อยู่หน้าจออยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเอาฟังก์ชันนี้นะครับกลับมาแสดงที่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสที่ผมจะทำให้เพื่อนได้ดูนะครับผมใช้งานแล้วค่อนข้างจะง่ายแล้วเราก็รู้เลยว่าใครใช้งานความถี่ไหนอยู่บ้างนะครับโอเคหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ CQ ไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยวันจันทร์นะเพื่อนๆวันจันทร์ช่วงบ่ายเนี่ยหลายๆคนยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลยนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันอาทิตย์เนี่ยผมน่าจะเริ่มออกอากาศประมาณสักเวลา5 โมง 6 โมงเย็นนะครับตอนนั้นเพื่อนทดสอบออกอากาศกันเยอะมากๆนะครับอันนี้เดี๋ยวลองเปิดนะครับอันนี้เป็นล็อกตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ผมสนทนากับเพื่อนนะครับถ้าเป็น VHF เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น VHF ทั้งนั้นเลยนะครับ THF ผมออกอากาศที่ความถี่ 7.128 เมื่อวานทดสอบกับจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเครื่อง 705 นี่แหละกำลังส่งแค่10 วัตต์นี่แหละส่งถึงเชียงใหม่นะครับเป็นโหมด LSB โหมดเป็น Single Sideband เหมือนกันส่วน VHF เนี่ยถึงจังหวัดตราดนะครับจริงๆน่าจะได้ไกลกว่านั้นแต่ว่าสุดแผนที่ประเทศไทยพอดีนะครับกรุงเทพได้
สายการรับเบอร์ดักก็ได้นะครับเสายางนี่แหละสายการชักได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางศรีราชาชลบุรีสถานีโมบายสถานีสายอากาศรับเบอร์ดักก็ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าทำเลหรือว่าความสูงของสถานที่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเวลาที่เราทดลองทดสอบออกอากาศแต่ว่านิดนึงนะครับเพื่อนๆสำหรับ705เนี่ยมีเพื่อนหลายท่านบอกว่าอยากจะเอาไปใช้ดาวเทียมแต่ว่าไม่มีฟังก์ชันดาวเทียมจริงๆแล้วเราใช้เมนูสปิดแทนได้นะครับเราใช้ฟังก์ชันสปิดแทนได้ใน ICOM 705ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ดาวเทียมนะในส่วนของลูกเล่นอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมมีโอกาสนะครับจะเอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเรา CQ กันต่อนะครับที่ความถี่ 144.9375 FM Mode นะครับ Hotel Sierra Zero Oscar November India Hotel Sierra Zero Oscar November India ผาตอมใจจังหวัดนครนายกครับครับสำหรับฟังก์ชันในการบันทึกเสียงเพื่อเอามาใช้วนลูปในการสนทนาเนี่ยในการออกอากาศเนี่ยนะครับก็ได้ทำให้เพื่อนได้ดูนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้รับความสะดวกสบายในการใช้งานเครื่อง ICOM IC 705-T และฝากติดตามเพจ Duckham by Barloss โดยผมนะครับอัธวิทย์จำเพียรสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับฝากติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ